คือร้านแถวนี้คือปิดหมดเลยนะครับคนน่าจะออกไปกันแล้วตีเข้ามาจากทางทิศเหนือครับเพราะว่าพายุลูกนี้มันจะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาแล้วทีเนี้ยลมเหมือนตอนเนี้ยลมมันจะพัดมาจากทางทิศเหนือไม่ได้พัดมาจากทางในทะเลนะคือแบบว่าตอนเนี้ยถ้าหันหน้าออกไปขึ้นไปทางทิศเหนือคือลมจะเข้าหน้าเต็มๆเลยลมแรงแต่ฝนไม่แรงนะครับเอาแรงขึ้นนะครับดูความแรงของคลื่น